มาลุ้นกันนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของฟรีพวกนี้สอบถามคุณเอกมีเคล็ดลับหาสตางค์อย่างไรให้ซื้อ Hermes ได้เรื่อยๆนอกจากแบรนด์ Hermes แล้วคุณเอกเคยใช้แบรนด์ไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษอาชีพความฝันในวัยเด็กคุณเอกมีแฟนหรือยังคะแอบรักอยู่สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะเราก็พบกับเอกอีกแล้วเช่นเคยกับ Black Boy Channel นั่นเองครับผมถ้าใครได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ที่เอกลงคลิปเพื่อขอคำถามจากเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Channel ของเอกนะฮะก็ต้องขอบคุณเลยนะฮะเพราะว่าเอกได้รับฟีดแบ็กได้รับคำถามเยอะมากๆเลยนะฮะ200 กว่าคำถามเนี่ยมาตัดเป็นฉลากเล็กๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็สุ่มเอาขึ้นมานะฮะเยอะมากๆเลยนะฮะวันนี้นะฮะเอกจะสุ่มเอาประมาณ20คำถามนะฮะจากกองนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะมาคุยถามตอบกันถึงเรื่องของที่เพื่อนๆอยากจะทราบกันก่อนที่เราจะมาจับคำถามทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ subscribe ให้กับ Black Boy Channel นะฮะช่วย subscribe ให้เอกด้วยนะฮะโดยการกดตรงนี้เลยครับผมแล้วก็กดเจ้ากระดิ่ง notification เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเราจะไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยคำถามนี้นะครับผมปึ๊บคุณพี่ชอบน้ำหอมรุ่นไหนกลิ่นไหนของ Hermes บ้างครับเอามาโชว์เลยดีกว่ามากๆสุดๆเลยนะฮะก็คือเจ้ากลิ่นนี้เลยครับผมชาดองซาลาทัวนะฮะกลิ่นเนี้ยเขาจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่อยู่บนสวนชั้นบนสุดของร้านแฟลกชิพที่ปารีสนั่นเองนะครับกลิ่นนี้เขาจะหอมอ่อนๆนะฮะอีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบนะฮะอยู่ใน Family Amazence นะฮะซึ่งเป็นกลิ่นที่เขาจะขายเฉพาะในบูติกเท่านั้นนะครับผมตัวตรงที่ฝาเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังด้วยนะฮะแล้วชื่อกลิ่นว่า Brand Reckless อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งกลิ่นเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่มีเบสเป็นลาเวนเดอร์เอกเป็นคนที่ชอบลาเวนเดอร์อยู่แล้วฉันกลิ่นเนี่ยหอมมากเลยนะฮะก็อีกกลิ่นหนึ่งนะครับจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความเป็นซิตรัสสูงมากนะฮะซิตรองนัวนะครับผมกลิ่นนี้จะค่อนข้างสดชื่นมากเลยครับผมถ้าคุณเอกรู้ว่าการทำช่อง YouTube ไม่ใช่แค่การแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้แต่ทำให้คนป่วยหนักคนหนึ่งดูแลมีความรู้สึกผ่อนคลายได้อมยิ้มเมื่อเจ้าแมวออกมาโชว์ขอบคุณมากขอบคุณเช่นเดียวกันนะฮะประเทศที่คุณเอกชอบไปมากที่สุดคือประเทศอะไรและเพราะอะไรถ้าสมมติว่าคลิปของเอกเนี่ยได้อินสปายหรือว่าได้ทำให้คนที่ดูเนี่ยมีความสุขหรือว่ามีความรู้สึกเพลิดเพลินไปกับดูเนี่ยเอกก็รู้สึกดีใจบรรลุวัตถุประสงค์ที่เอกอยากจะทำคลิปนี้มาแชร์นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามเอกกันมาสำหรับคำถามจริงๆก็คงไม่พ้นประเทศอังกฤษนะฮะเพราะว่าเอกค่อนข้างจะผูกพันกับประเทศอังกฤษแล้วก็ในช่วงหนึ่งของชีวิตตัวเองเนี่ยได้อยู่ที่นั่นมากที่สุดรองจากที่ไทยแล้วนะอาจจะด้วยความเคยชินแล้วก็ด้วยบรรยากาศต่างๆนะฮะทำให้รู้สึกว่าเวลาเราไปที่นั่นมันไม่เหมือนเราไปเที่ยวแต่เหมือนเราไปอยู่อีกบ้านหนึ่งนะฮะไปค่อนข้างบ่อยนะฮะคำถามที่3เลยนะครับผมอยากบอกอะไรกับตัวเองก่อนเข้าวงการน้องม้านะฮะวงการนี้เข้าแล้วออกยากฮะคำถามข้อที่4เลยนะครับสอบถามคุณเอกมีเคล็ดลับหาสตางค์อย่างไรให้ซื้อ Hermes ได้เรื่อยๆนะฮะจริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่เอกก็เห็นว่าหลายคนถามนะฮะก็พูดคร่าวๆก็คือว่าการเก็บเงินนะฮะเอกไม่ได้แบบว่าเหมือนกับมีรายได้ในเดือนหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อเอาไปใช้ในของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเอกจะมีอีกบัญชีหนึ่งที่เก็บไว้สำหรับการมีโปรเจกต์บางอย่างเช่นว่าทำโปรเจกต์นี้ได้สำเร็จนะหรือมี return บางอย่างจากโปรเจกต์นี้นะฮะเอกก็จะเก็บเฉพาะส่วนเนี่ยเข้าในบัดเจ็ตของการ spend พวก luxury shopping นะฮะช่วงโควิดแบบนี้นะฮะต้องงดช้อปปิ้งไปนะครับผมต่อไปคำถามที่5เลยนะฮะอยากทราบว่าพี่เอกชอบหนังแบบไหนที่สุดของ Hermes นะฮะหนังที่เอกชอบที่สุดของ Hermes นะฮะก็คือหนัง Epsom นะฮะเพราะว่าหนังเขาเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเบาทนต่อการขีดข่วนสูงมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือรักษาเชฟของกระเป๋าได้ดีนะครับผมคุณเอกคิดว่าเราผ่อนกระเป๋าแบรนด์เนม 0% นาน10 เดือนเพื่อให้ได้ของที่มากกว่ากำลังหรือควรซื้อแต่กำลังทรัพย์ที่เรามีนะฮะแน่นอนเลยนะฮะเอกไม่สนับสนุนให้ทุกคนใช้เงินเกินกำลังของเราเองนะฮะก็มันจะเกิดหนี้สินนะฮะแล้วก็ทำให้เรามีภาระในอนาคตเอกไม่แนะนำเลยนะครับให้ซื้อแบรนด์เนมเมื่อ
ทุกคนพร้อมนะฮะแล้วก็พยายามเลือกซื้อแบรนด์เนมที่เราตัดสินใจดีแล้วเราต้องการใช้จริงๆเรามีความคิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาใช้ได้นานจริงๆและอาจจะคิดเผื่อไว้ว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเราต้องการเปลี่ยนไอ้เจ้าทรัพย์สินเนี่ยเป็นเงินทองเนี่ยมันก็สามารถที่จะปล่อยออกได้ง่ายจริงๆครับผมอาชีพความฝันในวัยเด็กตอนเด็กอยากเป็นหมอนะฮะแล้วพยายามเรียนสายวิทย์มาเรื่อยๆจนถึงม.ปลายก็ยังอยากเป็นหมออยู่นะฮะจนถึงประมาณม.5 ม.6 ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ทางตัวเองแล้วนะฮะแม้ว่าจะยังอยู่ในสายวิทย์อยู่แล้วก็สุดท้ายก็ไปเข้าบริหารธุรกิจต่อไปคำถามข้อที่8พิเศษแล้วนะฮะเพราะว่าเอกจะเริ่มสุ่มให้เจ้ากล่องเล็กนี้แล้วนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะหนูเป็นผู้โชคดีบลูกฝาบอกอันนี้มาลงมาอันนี้จะเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะฮะชื่อน้องฝาบวกนะน้องฝาบวกนี้ได้ชื่อมาจากสาขาหลักของที่ Hermes นะฮะก็แน่นอนเป็น Scottish Fold ใช่ป่ะลูกฝาบวกไม่ใช่มันชอบมากวนนะลูกนี่นะครับได้แล้วข้อที่8นะฮะอะไรคือแรงบันดาลใจในการตัดสินใจซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเนื่องจากมีราคาค่อนข้างแพงแสดงความยินดีด้วยนะฮะเจ้ากล่อง Mystery Box กล่องเล็กกล่องนี้นะฮะก็หวังว่าของที่ได้ข้างในเนี่ยจะถูกใจนะครับผมแรงบันดาลใจในการใช้กระเป๋า Hermes หรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนี่ยคืออะไรจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เชิงมีแรงบันดาลใจนะฮะแต่ว่าเราต้องการที่จะมองหาสินค้าที่มีคุณภาพที่สุดแล้วก็ใช้ได้ยาวนานโดยที่ไม่ได้อิงอยู่กับแฟชั่นกระแสที่ว่าฮิตคนใช้เยอะในช่วงปี 2-3 ปีอย่างเงี้ยนะฮะแต่ต้องการมองหาสิ่งของที่ใช้ได้นานแล้วเมื่อเราหยิบมันกลับมาดูนะฮะพิจารณาชื่นชมถึง craftsmanship หรือว่าความพิถีพิถันในการผลิตทุกขั้นตอนนะมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีความหมายกับเอกมากนะฮะไปที่คำถามที่9เลยนะฮะจากที่ดูคลิปมาอยากให้คุณเอกบอกว่าทำไมหลงรักแบรนด์ Hermes และมี wishlist อะไรในปีนี้อยากได้อะไรนะฮะก็คล้ายๆกันนะฮะสิ่งที่เอกหลงรัก Hermes เนี่ยก็คือความพิถีพิถันในคุณภาพของเขานะไม่ใช่แค่กระเป๋านะแต่ในทุกๆ department เขาออกแบบมาเนี่ยเขาคิดแล้วเขาก็คัดสรรเลือกวัสดุที่มันดีที่สุดเทคนิคที่มันประณีตที่สุดนะฮะในการทำชิ้นงานออกมาชิ้นหนึ่งให้มันมีคุณค่าสูงที่สุดนะมันเหมือนกับว่าเรากำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะฮะสำหรับ wish list นะฮะปัจจุบันนี้นะฮะด้วยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยเอกก็ไม่เชิงมี wish list อะไรที่ต้องการเป็นพิเศษนะฮะเอกได้มีการสั่ง special order ไปใบหนึ่งในเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะก็หวังว่าเจ้าใบนั้นจะมาในเร็ววันนะฮะและเอกก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับผมคำถามข้อที่10นะฮะครึ่งทางแล้วก็คือนอกจากกระเป๋าพี่เอกยังชอบสะสมอะไรอีกบ้างน้ำหอมนาฬิกาเนี่ยเอกเป็นคนไม่อินเลยซึ่งโชคดีมากนะฮะที่เราไม่ได้สะสมนาฬิกาก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เชิงสะสมแต่ว่าน้ำหอมนี่ใช่เลยนะฮะเอกเป็นคนที่ค่อนข้างบ้าโจมาโลนเราก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของโจมาโลนมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะ11เลยนะครับค่อนข้างยาวนะฮะขออนุญาตสอบถามคุณเองในฐานะแฟนตัวยง Hermes นะฮะอยากทราบว่า Hermes มีแบรนด์ในเครือไหมให้เล่าถึงสินค้าในเครือของแบรนด์ Hermes นะฮะจริงๆเรื่องแบรนด์ในเครือ Hermes เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะเท่าที่รู้มาเนี่ย Hermes เขาก็ acquire แบรนด์หลายๆแบรนด์ในเครือของเขานะฮะแต่ว่าเขาก็จะทำการตลาดเป็นอีกแบรนด์หนึ่งไปเลยนะครับมีแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างโด่งดังแล้วก็มีช็อปในไทยด้วยนะฮะชื่อว่า Saint Louis นะครับก็คือ Saint Louis นั่นเองซึ่งเขาจะทำพวกเครื่องแก้วที่เป็นคริสตัลต่างๆนะฮะก็เป็นแบรนด์ที่มี history มาค่อนข้างยาวนานนะฮะอยู่มานานแล้วรวมถึงแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ Pure Focus นะฮะเป็นแบรนด์ที่ทำเป็นพวก silverware พวกเครื่องเงินที่ใช้บนโต๊ะอาหารอย่างเงี้ยค่อนข้างมี history ที่ยาวนานนะ Hermes เองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ acquire แบรนด์ในอื่นๆในเครือเขาเนี่ยเขาจะเลือกจากแบรนด์ที่มี history ยาวนานแล้วก็มีสินค้าที่โดดเด่นแล้วก็ match กับคุณภาพของทาง Hermes จริงๆครับผมอยากให้คุณเอกเล่าว่าทำไมถึงเริ่มซื้อ Hermes นะมีความชอบตั้งแต่ก่อนซื้อของในช็อปแรกหรือเริ่มมี royalty มี experience ดีๆกับ SA หรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าการที่เราเริ่มชอบ Hermes มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆนะฮะต้องบอกว่าในครั้งแรกๆที่อยากซื้อ Hermes เนี่ยไม่ได้เป็นแฟนนะฮะแล้วเราก็ซื้อเพราะว่าเราได้ยินคนพูดต่างๆนานาว่ากระเป๋ายี่ห้อนี้มันดีที่สุดนะฮะแต่เราก็ไม่ได้เชื่อเราก็แค่ลองเข้าไป experience ก่อนนะด้วยการ
การเริ่มซื้อกระเป๋าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฮะชิ้นแรกๆที่ซื้อในช็อปเนี่ยกลับไม่ใช่กระเป๋าด้วยนะฮะแต่เป็น accessories อย่างเช่นกำไลข้อมืออะไรเงี้ยนะเป็นต้นแล้วเมื่อเราเริ่มซึมซับถึงความพิถีพิถันของการผลิตชิ้นงานต่างๆนะฮะรวมถึงการออกแบบที่มันค่อนข้าง timeless แล้วก็มีความคลาสสิกนะฮะเอกก็มองว่าเราก็เริ่มอินแล้วก็หลงรักในความพิถีพิถันตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ค่อยๆสะสมจาก1ใบ2ใบขึ้นมานะฮะจนถึงตอนนี้ก็ไม่พูดดีกว่า ต่อไปนะครับเพิ่งทราบไม่นานว่าคุณเอกเป็นเจ้าของแบรนด์เอกถูกต้องนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ถึงกับเป็นแฟนแต่ก็ซื้อมาหลายชิ้นต้องขอบคุณด้วยนะฮะที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนเอกด้วยนะฮะค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่รู้ว่าเอกทำเอกด้วยอยากถามว่า Hermes มีอินสปิเรชันให้กับแบรนด์เอกอย่างไรก็ต้องบอกว่า Hermes นะฮะมีอินสปิเรชันมากๆนะฮะส่งผลต่อชีวิตเอกในการทำแบรนด์มากๆใน2แง่เลยนะฮะในแง่แรกเนี่ยคือเป็นเรื่องของการผลิตนะฮะเอกก็จะต้องคัดสรรวัตถุดิบต่างๆหรือกระบวนการผลิตที่ดีที่สุดประณีตที่สุดนะฮะเพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานที่อาจจะผลิตได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าทุกชิ้นงานเนี่ยเป็นชิ้นงานที่ผลิตด้วยมือนะครับผมแล้วก็ระมัดระวังในขั้นตอนการผลิตให้ดีที่สุดเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้านะฮะและในอีกหนึ่งมิตินะฮะในเรื่องของแบรนด์แล้วก็ customer experience นะครับเอกต้องการให้ลูกค้าของเอกเนี่ยรับรู้ถึงความเป็นเอกนะฮะต้องการให้เขาไม่ใช่แค่เข้ามาในร้านแล้วเลือกซื้อเครื่องเงินนะฮะแต่เขาต้องได้รับ experience ในการมาอยู่ในร้านเอกนะฮะมีเพลงมีบรรยากาศมีการต้อนรับมีขนมมีเครื่องดื่มต้อนรับนะฮะให้เขารู้สึกมากกว่าแค่การมาช้อปปิ้งแต่รู้สึกเหมือนเข้ามาอยู่ใน experience ของเอกซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการหล่อหลอมแล้วก็ inspire มาจาก Hermes ค่อนข้างมากเลยครับผมคำถามที่14นะฮะก็จะเป็นคำถามโบนัสอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะฮะ Body Lotion อันนี้เลยนะครับกับปึ๊บได้มาแล้วนะครับยินดีกับคุณสรัญเจด้วยนะฮะกับคำถามที่ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมใบไหนคือกระเป๋าใบแรกของเอกนะฮะก็คือใบนี้เลยนะฮะเป็นกระเป๋าเป้ผ้าไนลอนนะฮะกาบาดีนจากPrada นั่นเองครับผมซึ่งกระเป๋าใบนี้นะฮะเอกได้มาช่วงตอนอยู่ม.4 นั่นเองซึ่งเอกไม่ได้ซื้อเองนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้มีเงินซื้อเองแน่นอนนะฮะมีสตอรี่นิดนึงก็คือว่าเริ่มชอบในแบรนด์เนมแล้วนะฮะแล้วก็เริ่มสนใจในสินค้าแบรนด์เนมแล้วแต่ว่าด้วยความที่เรายังเป็นเด็กเนาะเรายังไม่มีรายได้ก็ยังไม่ได้มีเงินเก็บพอที่จะไปซื้อของที่มันค่อนข้างมีมูลค่าสูงนะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยก็เลยคุยกับคุณแม่ไว้ว่าคุณแม่ซื้อให้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วที่คุณแม่เขาก็ให้ condition ว่าถ้าเราเนี่ยสามารถทำผลการเรียนได้ดีเนี่ยเขาก็จะดูให้นะฮะแล้วก็ในช่วงม.3 นะครับก็เราก็ทำเกรดได้ดีนะฮะเป็นที่1ของคลาสได้ทั้ง midterm ทั้ง final เลยก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเขาช่วงนั้นเนี่ยเขาไปเที่ยวอิตาลีพอดีนะครับเขาก็เลยต้องซื้อเจ้ากระเป๋าเป้ใบนี้นะครับกลับมาให้เอกซึ่งตอนนั้นอายุประมาณ16จนถึงตอนนี้ก็20ปีแล้วอะ ใบนี้ก็ยังอยู่นะฮะถือว่าคุ้มแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับแม้กระทั่งไปเรียนรอดอนะฮะที่วิภาวดี ใบนี้ก็ไปเรียนรอดอมาด้วยนะครับก็ค่อนข้างอยู่กับเอกมานานในช่วงม.ปลายจนถึงช่วงมหาลัยก็ยังใช้อยู่นะครับน่ารักมากเลยนะฮะเขาจะมีพ็อกเก็ตตรงนี้ด้านบนก็จะเป็นหูรูดแบบนี้นะฮะก็ยังแบบใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับยินดีด้วยนะฮะกับคุณสรัญรางวัลที่ได้ไปนะฮะต่อไปคำถามที่15เลยนะฮะคุณจักรทรนะครับไม่อยากตั้งคำถามจริงจังเลยแต่อยากได้ความคิดเห็นมากกว่าว่าคุณเอกคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Inspiration Brand ตามที่เขาพูดกันที่เรียนแบบหรือคล้ายกับแบรนด์ดังๆเช่น Hermes Dior เป็นต้นจริงๆเรื่องของ Inspiration Brand นะฮะถ้าในมุมมองของคนผลิตเนี่ยเอกก็จะมองว่าถ้าได้ Inspiration จริงๆนะฮะในการออกแบบเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ผิดเพราะเรื่องของแฟชั่นนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นการคิดต่อยอดแล้วก็ค่อยๆสร้างค่อยๆบิวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็ถ้ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะหรือว่า copy กันเดะๆเนี่ยเองมองว่า inspiration ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในทุกแฟชั่นหรือทุกอินดัสทรีอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าในมุมมองของคนใช้งานนะฮะถ้าเขาจะใช้งาน
งานหนึ่งที่อินสปายมาจากแบรนด์หนึ่งอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยคือทำไมถึงจะใช้ไม่ได้ครับเขาก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับเป็นช้อยส์ของเขาตราบใดที่เขาไม่ได้ใช้ของที่ผิดลิขสิทธิ์หรือว่าผิดกฎหมายนะฮะก็มีความชอบธรรม100%นะฮะที่เขาจะเลือกใช้สิ่งที่เขาอยากใช้และเราในฐานะคนนอกนะฮะก็ไม่มีสิทธิ์ไปจัดคนอื่นว่าเขาเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรครับผมที่16เลยนอกจากแบรนด์ Hermes แล้วคุณเอกเคยใช้แบรนด์ไหนที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษนะฮะก็แน่นอนคือ Prada นั่นเองนะครับเอกค่อนข้างเป็นแฟนบอยของ Prada ในวิดีโอก่อนนั้นเอกก็เคยมีพูดถึงสมมุติว่าถ้าแบรนด์เอกมีโอกาสได้ collaborate กับทาง Hermes นะฮะคุณเอกอยากจะทำอะไรเคยคิดนะฮะว่าเอกเนี่ยทำแบรนด์เอกซึ่งเป็น jewelry นะครับเป็น silverware ส่วนทาง Hermes เนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะได้ collaborate super brand ระดับโลกอย่าง Hermes เนี่ยเอกก็อยากทำ accessories ที่มันเป็น combination ของหนังแล้วก็ silver นะฮะอาจจะเป็น accessory อย่างเช่นกำไลที่เป็นเครื่องหนังนะฮะแล้วก็มีประดับด้วยหมุดหรือว่าโลหะที่เป็นเงินนั่นเองนะฮะสุ่มหมดนะฮะอยากถามคุณเอกว่า Hermes เคยคอลแลบกับแบรนด์อื่นบ้างไหมครับถ้าไม่เคยคุณเอกคิดว่าคอลแลบกับแบรนด์ไหนคุณเอกจะอยากซื้อมากที่สุดจริงๆเท่าที่ทราบนะฮะ Hermes เขาไม่ค่อยที่จะ collaborate กับแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ว่าการ collaboration ของเขาเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาจะไม่ได้เชิง collaborate กับแบรนด์แต่เขาจะไป collaborate กับ community มากกว่านะฮะหรือว่าชุมชนต่างๆในแต่ละจุดทั่วโลกนะฮะที่เขามองเห็นถึง uniqueness ในการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งขึ้นมานะฮะตัวอย่างนะฮะอยู่รอบๆตัวเอกเลยอย่างเช่นเจ้าม้านี่นะฮะนี่เลยม้านี่นะฮะเขาจะมีสติ๊กเกอร์หนึ่งแปะไว้อยู่นะฮะเขียนว่า made in Indonesia นะฮะหรือว่าทำในอินโดนีเซียนั่นเองซึ่งตรงเนี้ยเท่าที่รู้ประวัติมาก็คือทาง Hermes เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่พัฒนาธุรกิจในการที่จะไป collaborate กับ community ที่เป็นแบบกลุ่ม local จริงๆที่เขาทำงานไม้แบบพวกไม้แกะสลักแบบนี้นะฮะเขาก็จะไป collaborate สร้างงานให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ผลิตชิ้นงานออกมาให้กับทาง Hermes นะฮะหรือว่าพวกงาน silverware หรือว่าเครื่องเงินนะฮะที่ Hermes เนี่ยเขาไป collaborate กับคนแอฟริกานะฮะสร้างสรรค์ผลงานในแบบฉบับของ Hermes ที่ค่อนข้างยูนิคมากๆเลยนะฮะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็เหมือน bring uniqueness จากทั่วโลกนะฮะมาอยู่ในอาณาจักรของ Hermes ซึ่งเอกค่อนข้างคิดว่าไอเดีย collaboration แบบนี้มันค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยครับผมคำถามที่18นะครับคุณเอกมีแฟนหรือยังคะแอบรักอยู่แฟนหาจากไหนดีล่ะ19นะฮะถ้าเลือกสินค้าของ Hermes ได้ชิ้นเดียวจะเลือกอะไรและเพราะอะไรหมวดใดก็ได้นะฮะต้องเป็นกระเป๋าแน่นอนถ้าพูดถึง Hermes ก็ต้องพูดถึงเครื่องหนังหรือว่ากระเป๋านะฮะแต่ว่าถ้าพูดได้ชิ้นเดียวเลยเนี่ยนะฮะเอกขอเลือกกระเป๋าเคลลี่นะฮะเพราะว่าเอกมองว่าเขาเป็นกระเป๋าที่มีสตอรี่มายาวนานนะฮะมากกว่าครึ่งศตวรรษแล้วนะฮะแล้วก็ยังคงเป็นไอคอนิกแบ็กจนถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วก็อินสไปร์หลายๆอย่างให้กับแฟชั่นทั่วโลกเลยก็ต้องเป็นเจ้าเคลลี่ใบนี้นั่นเองครับผมเอาละฮะคำถามข้อสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นคำถามโบนัสนั่นเองนะฮะที่จะได้เจ้ากล่อง Mystery Box ใบนี้นะฮะซึ่งเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุดมีของอยู่เยอะนะหนักนะก็หวังว่าผู้โชคดีที่ได้รับเจ้ากล่อง Mystery Box ใบนี้นะฮะจะชอบของที่เอกคัดเข้าไปไว้ข้างในนะฮะ ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือยังเหลืออยู่เยอะมากเลยนะฮะนี่นะฮะคุณชาญวิทย์นะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมคุณชาญวิทย์นะฮะคิดว่า Hermes ให้อะไรกับพี่เอกบ้างในส่วนของในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันโอ้ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผมก่อนอื่นนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเจ้ากล่องใบนี้นะฮะ
คืออย่างที่เอกได้ตอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะสำหรับเอกนะฮะมากกว่าสินค้าแต่ให้วิชั่นในการมองถึงการทำงานบางอย่างนะฮะที่เขาเตือนให้เอกรู้สึกว่าเราจะต้องทำงานที่ดีที่สุดมีคุณภาพที่สูงที่สุดใช้วัสดุวัตถุดิบต่างๆในการผลิตเนี่ยที่ดีที่สุดเพื่อสร้างสรรค์มาเป็นผลงานที่อาจจะใช้เวลาอาจจะใช้แรงงานอาจจะใช้ทุนที่สูงกว่าปกตินะฮะแต่มันก็จะได้ของที่เป็นมากกว่าชิ้นงานแต่มันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้มันให้แง่คิดในการทำงานของเอกนะฮะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยอย่าทำให้มันแบบแค่เสร็จแต่มันต้องดีที่สุดในทุกๆ process เอกจะค่อนข้างเป็นคน perfectionist แบบระดับหนึ่งนะฮะจากการที่เราเป็นแฟน MS มาเนี่ยเพื่อจะต้องทำให้ทุก process มันออกมาดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้าในเขารู้สึกแฮปปี้แล้วก็พอใจที่สุดนั่นเองซึ่งเอกมองว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เอกเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสนใจกับดีเทลเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างเช่นเวลาเอกมานั่งทำคลิปอะไรแบบนี้เอกก็จะไม่อยากที่จะทำคลิปแค่แบบโชว์ของช้อปปิ้งแล้วมาอวดแล้วก็มาบอกนะฮะว่ามันคืออะไรแต่ว่าการทำ Bad Boy Channel เนี่ยมันเป็นการที่เอกต้องคิดคอนเทนต์นะฮะว่าเอกจะเอาเรื่องอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมาเสนอได้บ้างเรื่องที่เอกจะเอามานำเสนอเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ให้ประโยชน์กับคนดูจริงๆนะฮะแล้วก็ไม่ได้ซ้ำกับคนอื่นๆที่ทำมาแล้วนะครับเอกก็ค่อนข้างให้น้ำหนักกับการคิดคอนเทนต์นะครับแล้วก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเอกคิดว่าเรื่องวิชั่นในการทำงานที่มันใช้เวลาใช้ความพิถีพิถันแล้วก็ทำงานที่ดีที่สุดออกมาเนี่ยความเป็น perfectionist เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้มาจากการที่เป็นแฟน MS มาตลอด10 ปีครับผมเย้ก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ขอจบคลิปนี้กับ20คำถามที่เอกหวังว่าเพื่อนๆนะฮะก็จะได้รับรู้ความเป็นตัวเอกมากขึ้นนะฮะเราหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบในคลิปนี้นะฮะคนอื่นๆที่ถามมานะฮะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเอกจะพยายามทยอยกลับไปตอบคำถามใน reply วิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อที่จะตอบทุกๆคำถามเลยครับผมก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่างไรนะฮะก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เช่นเคยนะฮะอยากให้เอกทำเป็นซีซั่น2หรือเปล่านะฮะหรือว่ามีไอเดียอยากให้เอกทำวิดีโออะไรที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือว่าเรามาได้พูดคุยกันคล้ายๆในวันนี้นะฮะก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบในคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอของเอกนะฮะแล้วก็ไปดูกันว่าในคลิปหน้านะฮะเอกจะเอากระเป๋าอะไรเอาแอคเซสซอรี่ชิ้นไหนมารีวิวก็ฝากติดตาม Bad Boy Channel ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ